วัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ View on Tour นะคะวันนี้วิวพาทุกคนมาไกลถึงประเทศสิงคโปร์ค่ะซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าวิวมาประเทศสิงคโปร์ได้ยังไงตอนนี้มันไปต่างประเทศไม่ได้ไม่ใช่หรอนะคะไม่ต้องห่วงค่ะวิวไม่ได้อยู่ที่สิงคโปร์จริงๆนะคะแต่ว่าวิวอยากเที่ยวสิงคโปร์แบบทนไม่ไหวแล้วนะคะดังนั้นนะคะวันนี้วิวก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวทริปสิงคโปร์ค่ะและวิวก็จะพาทุกคนไปด้วยนะคะโดยเราไม่ได้ไปเที่ยวทริปธรรมดาแบบเสิร์ชภาพจาก Google แล้วก็เอามาให้ทุกคนดูนะคะแต่วันนี้นะคะวิวมีเพื่อนของวิวอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะก็คือคุณโจหรือว่าคุณโจเซฟีนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นไกด์อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะเดี๋ยวคุณโจเนี่ยจะพาเราไปเที่ยวสิงคโปร์กันนะคะแบบ virtual tour เลยสวัสดีค่ะดิฉันชื่อโจเซฟีนเป็นชาวสิงคโปร์อาชีพมัคคุเทศก์ของการท่องเที่ยวสิงคโปร์ค่ะทำงานเป็นไกด์มา30 ปีแล้วได้พบกับคนไทยเป็นจำนวนมากทำให้โจพูดภาษาไทยได้บ้างพอสมควรค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวิวจะพาทุกคนไปที่ไหนในสิงคโปร์นะคะบอกเลยค่ะว่าสิงคโปร์เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ช้อปปิ้งนะคะแต่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกเพียบเลยถ้าพร้อมจะเที่ยวแบบทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปเที่ยวทริปกันเลยเชื่อวิวเถอะพูดถึงสิงคโปร์นะคะในความทรงจำของแทบทุกคนเนี่ยร้อยทั้งร้อยก็เป็นภาพแบบย่านธุรกิจใช่ไหมคะไปนึกถึงบริษัทโซเชียลมีเดียชื่อดังบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังแบบออฟฟิศยิ่งใหญ่อลังการหรือว่าจะเป็นภาพการไปช้อปปิ้งแบบเดินเฉิดฉายที่สิงคโปร์มีถุงห้อยเต็มแขนไปหมดนะคะไปนึกถึงการพัฒนาประเทศอย่างรวดเร็วหรือว่าจะไปนึกถึงนโยบายปกครองประเทศที่ค่อนข้างจะล้ำนิดนึงนะคะแล้วก็รวมไปถึงความสตริกของเขาความมีประสิทธิภาพของรัฐบาลของเขานะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเราชินค่ะกับการที่สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่อายุน้อยนะคะถามว่าน้อยขนาดไหนก็น้อยกว่าปู่ย่าตายายหลายๆคนนะคะคือถ้าไปถามคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยนะหลายคนเกิดก่อนประเทศสิงคโปร์ด้วยค่ะเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยนะคะเพิ่งจะประกาศอิสรภาพจากมาเลเซียในปี 1965 เท่านั้นเองเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่อายุยังไม่ถึง60 ปีเลยนะคะแต่การที่มันเพิ่งเป็นประเทศเนี่ยก็ไม่ใช่แปลว่าเอาละนี่คือดินแดนว่างเปล่าฉันดีดนิ้วปึ้งในปี 1965 มีประเทศเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์เปรียบเหมือนมีเวทมนต์นะคะจริงๆแล้วที่บริเวณนี้มันก็มีประวัติศาสตร์มันมาก่อนค่ะซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่แบบหลายร้อยปีแล้วนะคะเพราะถ้าสมมติว่าเราไปดูจากที่ตั้งของประเทศนะเราก็จะเห็นว่าเราดูจากเอเชียทั้งหมดใช่ไหมประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เล็กมากนะคะดูจากแผนที่เอเชียปุ๊บเราอาจจะหาไม่เจอเลยว่าสิงคโปร์อยู่ที่ไหนถ้าเราไม่รู้มาก่อนค่ะเพราะว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะเป็นแค่จุดเล็กๆค่ะอยู่สุดปลายแหลมของคาบสมุทรมาลายูนะคะหรือว่าก็ทางใต้ของประเทศไทยนี่แหละทะลุมาเลเซียลงไปนะคะเป็นจุดจิ๊ดเดียวเท่านั้นค่ะแม้ว่ามันจะจิ๊ดเดียวเล็กนิดเดียวมากๆนะคะแต่มันเป็นโลเคชั่นที่สุดยอดมากสำหรับการตั้งเมืองท่าค่ะทุกคนเพราะว่ามันอยู่สุดแหลมมาลายูไงดังนั้นใครจะไปค้าไปขายที่ไหนล่องเรือสำเภาผ่านมานะคะก็จะต้องมาอ้อมแหลมตรงนี้นี่แหละดังนั้นทุกคนเนี่ยผ่านสิงคโปร์หมดค่ะทำให้ในช่วงศตวรรษที่ 13-14 เนี่ยนะคะในยุคที่มีการเดินเรือสำหรับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมค้าขายเนี่ยก็เริ่มมีคนเดินเรือผ่านบริเวณนี้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะและแน่นอนว่าพอเดินเรือผ่านก็จะต้องมีคนมาขึ้นที่เกาะนี้แล้วบางคนก็ไม่ได้จากไปไหนนะคะก็ทยอยตั้งรกรากกันค่ะผลจากสิ่งนี้นะคะทำให้เกาะเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นที่รวมคนหลากหลายวัฒนธรรมแล้วก็หลายชาติพันธุ์มาพบปะกันเลยค่ะทั้งจีนอาหรับโปรตุเกสนะคะพูดง่ายๆก็เหล่าพ่อค้าเหล่านั้นนี่แหละใครผ่านไปผ่านมาก็มาขึ้นอยู่ตรงนี้กันทั้งนั้นแหละค่ะนี่ยังไม่นับนะว่าคนที่อยู่บริเวณคาบสมุทรมาลายูแต่เดิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นชาวมาเลย์นะคะที่เราเรียกกันเขาก็อาจจะย้ายมาอยู่บริเวณเกาะนี้ด้วยค่ะจนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ 19เนี่ยนะอังกฤษกำลังอยู่ในช่วงล่าอาณานิคมใช่ไหมคะแม่นี่คืออีเวนท์ที่กระทบต่อประวัติศาสตร์โลกเยอะมากนะคะไปเล่าถึงอะไรส่วนมากก็จะต้องพาดไปถึงการล่าอาณานิคมของอังกฤษค่ะแน่นอนว่าอังกฤษเนี่ยกำลังตามล่าหาเมืองท่าเพื่อสร้างฐานอำนาจอยู่ใช่ไหมและคาบสมุทรบริเวณนี้บริเวณที่เป็นหมู่เกาะเครื่องเทศทำไมล่ะอังกฤษถึงจะไม่สนใจนะคะดังนั้นสิงคโปร์เนี่ยเป็นบริเวณที่เพอร์เฟกต์มากๆค่ะทำให้ตอนนั้นเนี่ยอังกฤษก็เข้ามามีอิทธิพลเหนือสิงคโปร์นะคะและก็ทำให้เริ่มมีวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมของในเกาะมากขึ้นค่ะแต่ว่าการที่มีวัฒนธรรมใหม่เข้ามาเนี่ยนะก็ไม่ได้แปลว่าวัฒนธรรมเก่าจะหายไปแบบดีดนิ้วปึ้งจงเป็นยุโรปนะคะอันนี้ไม่ใช่แต่มันก็ยังมีวัฒนธรรมเก่าอยู่ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลายเข้าด้วยกันนะคะจนเกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ๆแยกย่อยไปอีก
เพียบเลยค่ะแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่แบบแยกย่อยไปแบบเฉพาะสุดๆเลยนะซึ่งวัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยก็ยังสืบต่อกันมามีวิวัฒนาการต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะแต่ถ้าให้วิวเนี่ยไปไล่นะว่าอ๋อมันมีชาตินี้ผสมกับชาตินั้นผสมกับชาตินี้ส่งอิทธิพลแบบนั้นออกมาเป็นวัฒนธรรมแบบนี้เอางี้คลิปนี้ไม่จบในคลิปเดียวแน่นอนค่ะดังนั้นวิวก็เลยตัดสินใจปรึกษาคุณโจว่าอยากศึกษาวัฒนธรรมสิงคโปร์เลือกให้สักวัฒนธรรมนึงได้ไหมคุณโจมีวัฒนธรรมไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะคุณโจก็เลยตัดสินใจเลือกจากวัฒนธรรมที่ถามว่าน่าสนใจที่สุดหรอเปล่าค่ะเลือกจากวัฒนธรรมที่อาหารอร่อยนะคะเพราะว่าคุณโจบอกว่าอยากแวะกินค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปกินยั่วด้วยนะก็คือเลือกมาเป็นวัฒนธรรมเปอรานากันนะคะซึ่งกลุ่มคนที่เป็นชาวเปอรานากันเนี่ยคืออะไรอยู่ตรงไหนของสิงคโปร์มีวัฒนธรรมหน้าตายังไงเขาอยู่ยังไงเขากินอะไรเขาอร่อยจริงไหมนะคะก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในทริปนี้เลยค่ะไปดูกันดีกว่าตอนนี้นะคะวิวก็พาทุกคนมาอยู่ที่ย่านกาตงของสิงคโปร์ค่ะซึ่งบริเวณที่วิวยืนอยู่ตรงนี้คือถนนที่ชื่อว่าจูเชียตนะคะเขาตั้งตามผู้ชายคนนึงค่ะชื่อว่านายชิวจูเชียตนะคะที่เป็นชาวจีนที่เข้ามากว้านซื้อที่บริเวณนี้ค่ะในช่วงต้นศตวรรษที่20นะคะแล้วก็มีการพัฒนาที่ดินบริเวณนี้แบบใหญ่โตเลยค่ะคือในสมัยที่นายชิวจูเชียตเข้ามาซื้อนะบริเวณนี้ยังไม่มีถนนเลยด้วยซ้ำแต่เขาเป็นคนนำเอาไฟฟ้านำเอาถนนนำเอาความเจริญนะคะเข้ามาในบริเวณนี้นี่แหละค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าในตอนแรกเนี่ยบริเวณนี้เป็นถนนส่วนตัวของคุณจูเชียตเขานะคะแต่ว่าต่อมาเขาก็มีการแบ่งขายที่ดินค่ะให้กับชาวยุโรปหรือว่าชาวจีนนะคะที่ต้องการจะสร้างบ้านพักตากอากาศค่ะทุกคนหลายคนที่เคยมาบริเวณบ้านนี้หรือเห็นภาพข้างหลังวิวเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้วเขาจะมาสร้างบ้านพักตากอากาศตรงนี้ทำไมสิงคโปร์เป็นเกาะแต่บริเวณถนนจูเชียตเนี่ยมันก็ไม่ได้ใกล้ทะเลขนาดนั้นจะมาตากอากาศอะไรตรงนี้นะต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันใกล้ทะเลมากค่ะคือจริงๆแล้วถนนมารีนพาเลทที่อยู่แถวตรงนี้เนี่ยนะคะแต่ก่อนมันคือถนนริมทะเลแล้วค่ะแต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยเขามีนโยบายในการถมทะเลไงคะเพื่อเพิ่มพื้นที่ค่ะสุดท้ายริมทะเลมันก็เลยเหมือนแบบขยับหนีออกไปนิดนึงค่ะถนนอยู่ที่เดิมแต่ริมทะเลมันขยับออกไปไงอย่างไรก็ตามนะคะย้อนกลับไปที่สมัยก่อนค่ะตรงนี้มันเป็นย่านไฮโซแหละเป็นบ้านพักตากอากาศของคนมีเงินเป็นหลังๆใช่ไหมคะจนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ 1920 ถึง 1930 ค่ะอยู่ดีๆนะคะบริเวณนี้มันก็มีการพัฒนาพื้นที่สาธารณะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในที่สุดจากเดิมที่เป็นบ้านพักตากอากาศล้างของแต่ละคนเนี่ยก็เริ่มมีชุมชนมาตั้งมากขึ้นเรื่อยๆค่ะและความพิเศษของชุมชนบริเวณนี้ก็คือเขาเป็นชุมชนที่เรียกว่าชุมชนเปอรานากันนะคะทุกคนสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าชุมชนเปอรานากันคืออะไรชาวเปอรานากันเนี่ยนะคะเขาหมายถึงลูกหลานของชาวมะละกาสิงคโปร์แล้วก็ปีนังค่ะส่วนใหญ่ลูกผสมค่ะระหว่างคนจีนนะคะกับคนพื้นเมืองค่ะสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าแล้วมันดูเป็นเปอรานากันตรงไหนบอกเลยว่าดูได้จากสถาปัตยกรรมค่ะดูจากตึกตรงนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะมันมีการผสมกันระหว่างเสาปูนแบบยุโรปขอบบัวที่เป็นรูปสัตว์รูปดอกไม้อะไรแบบจีนแล้วก็สุดท้ายก็คือรูปทรงเลขาคณิตแบบมาเลนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าตึกเนี่ยมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้มาตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่ามันมีลำดับแล้วก็วิวัฒนาการของมันเนาะโดยตอนแรกๆเนี่ยมันก็เป็นตึกสี่เหลี่ยม2ชั้นธรรมดาสามัญนี่แหละทุกคนจนกระทั่งช่วงต้นศตวรรษที่19นะคะอังกฤษเนี่ยเข้ามายึดสิงคโปร์เป็นอาณานิคมใช่ไหมดังนั้นค่ะอิทธิพลของยุโรปมันก็เลยเข้ามานะอาคารเนี่ยมันก็จะเป็น3ชั้นแบบยุโรปมากขึ้นนะคะส่วนหน้าต่างเนี่ยก็จะยืดยาวขึ้นนะคะเพื่อรับแดดค่ะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบยุโรปเนาะจนกระทั่ง 20-30 ปีต่อมานะคะบริเวณนี้มีความเป็นแบบบ้านพักตากอากาศที่หรูหรามากขึ้นใช่ไหมพอมันเป็นย่านของไฮโซค่ะเขาก็จะต้องพยายามเอาศิลปะนู้นศิลปะนี้มายำรวมกันนะคะสุดท้ายนะคะมันก็เลยได้รับอิทธิพลยุโรปมากขึ้นแต่มันก็มีความจีนมาผสมมีความมาเลมาผสมดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกศิลปะแบบนี้นะคะว่า Chinese Baroque ค่ะจนกระทั่งช่วงปี 1930 นะคะเขาถึงลดทอนความหรูหราลงค่ะทุกคนคือเอาขอบบัวออกนะคะเขาจะตกแต่งผนังด้วยเซรามิกนะคะเน้นลวดทรงเลขาคณิตแล้วก็ใส่ลายดอกไม้แบบจีนเข้าไปค่ะซึ่ง3อย่างนี้นี่แหละก็คือเอกลักษณ์ของศิลปะที่เรียกว่าศิลปะเปอรานากันนะคะจนกระทั่งช่วงกลางศตวรรษนี่แหละค่ะที่มีประชากรมากขึ้นเนาะดังนั้นก็เลยมีความอาร์ตเดโคเข้ามามากขึ้นนะคะความซับซ้อนอะไรต่างๆก็ลดลงค่ะเขาจะเน้นการใช้งานมากขึ้นเนาะดังนั้นความโมเดิร์นก็จะเริ่มเข้ามาในช่วงนี้นี่แหละ ค
แน่นอนนะคะตามสไตล์วิวออนทัวร์ปกติเนี่ยเพื่อความแนบเนียนเนาะเราไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปเที่ยวดูตึกดูอาคารแล้วก็กลับใช่ไหมแต่ปกติแล้วเราจะต้องไปชิมอาหารกันและเช่นเดียวกันค่ะย่านจูเชียดกาตงเนี้ยก็มีอาหารเปอรานากันหลากหลายเลยนะคะที่แบบโดดเด่นมากๆค่ะแต่วันนี้วิวจะพาทุกคนไปชิมร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านเปาะเปี๊ยะค่ะที่มีอายุถึง83 ปีด้วยกันนะคะนั่นก็คือร้านที่ชื่อว่าจึงนั่นแหละค่ะอย่าเพิ่งออกเสียงนะทุกคนเอาเป็นว่าวิวไม่พยายามออกเสียงเองแล้วกันร้านนี้ชื่อว่าร้านเกวกวนหวดค่ะเกวกวนหวดค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นร้านเปาะเปี๊ยะนะคะที่เปิดมาตั้งแต่ปี 1938 นะคะปัจจุบันนี้ก็เปิดมา83 ปีแล้วนะยาวนานจริงค่ะโจมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆสำหรับน้องวิวและเพื่อนๆค่ะโจจะพาไปพบกับปรมาจารย์ในการทำแป้งเปาะเปี๊ยะสูตรตั้งเดิมกันค่ะนี่ค่ะคุณไมเคิลปรมาจารย์ผู้สืบทอดรุ่นปัจจุบันค่ะ Hello Michael Hi สวัสดีครับ ซึ่งเจ้าของตอนนี้เขาก็เป็นทายาทรุ่นที่3แล้วนะคะแล้วก็รักษาสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยเปิดร้านเลยค่ะในเปาะเปี๊ยะเนี่ยนะคะเขาก็จะใส่ไส้เป็นซีฟู้ดค่ะแล้วก็ทำแป้งด้วยมือนะคะเรียกได้ว่าเป็นสไตล์เปรานากันแท้ๆเลยค่ะซึ่งตอนนี้เราอาจจะเห็นร้านเป็นที่ตั้งชัดเจนแล้วเนาะเพราะว่ารุ่นที่3แล้วนะคะแล้วอยู่มา83 ปีแล้วแต่ว่าแต่ก่อนร้านนี้มันไม่ได้เป็นร้านแบบปัจจุบันนะมันเป็นรถเข็นค่ะแล้วเขาก็ขายดีนะคะจนกระทั่งพัฒนามาเป็นร้านแบบที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่แหละและร้านส่วนใหญ่ในย่านจูเชียดกาตงเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะคือเป็นรถเข็นมาก่อนเนาะเพราะว่าในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยนะคะสิงคโปร์มีคนจีนอพยพเข้ามาอยู่เยอะมากๆค่ะและคนจีนพวกเนี้ยก็มาเป็นแรงงานนะคะที่คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วก็สร้างสิงคโปร์ขึ้นมาจนกระทั่งกลายมาเป็นสิงคโปร์แบบปัจจุบันนี้นี่แหละอย่างไรก็ตามนะคะคนจีนเหล่านี้ตอนที่อพยพมาเนื่องจากเป็นแรงงานนะดังนั้นไม่ได้มีเงินเยอะค่ะร้านอาหารที่เขาไปกินกันก็เลยมักจะเป็นร้านรถเข็นเป็นสตรีทฟู้ดอะไรพวกนี้นี่แหละค่ะขอโทษนะคะน้องวิวที่ไม่ได้มาจอยกันอร่อยมากค่ะแม่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะที่เราเนี่ยไม่มีโอกาสได้ชิมจริงๆเนาะได้แต่เที่ยวทิปกินทิปอยู่แบบนี้มองคุณโจกินเอาเป็นว่าสักวันหนึ่งนะวิวจะต้องได้ชิมเปาะเปี๊ยะเปรานากันของแท้กับปากตัวเองนะคะแต่จากที่คุณโจเล่าให้วิวฟังนะทุกคนบอกเลยว่าย่านจูเชียดกาตงเนี่ยยังมีสตรีทฟู้ดแบบสไตล์เปรานากันอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะที่น่าไปโดนมากๆเห็นจากภาพอยู่ตอนนี้ก็แบบหิวท้องร้องแล้วค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมลองไปชิมกันดูได้นะคะนอกจากเปาะเปี๊ยะแล้วเนี่ยนะคะคุณโจก็ยังแนะนำเมนูเด็ดมาอีก2 อย่างค่ะนั่นก็คือลักซากับบัวคะลวกนะคะลักซาเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่หลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าลักซาเนี่ยคืออาหารเปรานากันค่ะส่วนสำหรับใครที่ไม่รู้จักลักซาเลยเนี่ยนะคะลักซาก็คืออาหารที่มีลักษณะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวค่ะแต่ว่ามันจะราดด้วยแกงกะทินะคะแล้วก็ใส่ซีฟู้ดลงไปแทนหมูหรือว่าไก่ค่ะนอกจากนี้ก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยนะคะคลุ้งขึ้นมาเลยค่ะส่วนอาหารอีกชนิดที่วิวพูดถึงนะคะหน้าตาของมันดูเผินๆจะเหมือนมัสมั่นค่ะแต่ว่ามันจะมีวัตถุดิบพิเศษใส่อยู่นะคะก็คือบัวคะลวกค่ะบัวคะลวกนี่เป็นถั่วนะคะแต่ว่ามันมีความพิเศษคือมันจะมีกลิ่นคล้ายกับเห็ดทรัฟเฟิลเลยค่ะเราพูดเที่ยวทิปนะทั้งวิวทั้งคนดูนะคะที่ผ่านมาทรมานคนดูเนี่ยตัวเองก็ได้กินใช่ไหมรอบนี้ก็ต้องทรมานไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าวิวก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ากลิ่นของมันเนี่ยเหมือนทรัฟเฟิลจริงหรือเปล่าแต่สัญญาว่าถ้าได้ไปจริงเมื่อไหร่นะจะไปลองดมดูเลยแหละว่ากลิ่นมันเหมือนกับทรัฟเฟิลจริงหรือเปล่านะคะสำหรับตอนนี้นะคะหลังจากที่กินอิ่มกันแล้วไม่ได้หมายถึงว่าวิวอิ่มหรือว่าคนดูอิ่มนะคะแต่หมายถึงคุณโจเนี่ยอิ่มแล้วนะคะเราก็ไปเดินเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะซึ่งในย่านจูเชียดกาตงนี้เนี่ยนะคะมันก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สำหรับสายสตรีทอาร์ตค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะมันมีงานศิลปะที่เป็นภาพวาดฝาผนังค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับหน่วยงานเอกชนนะคะที่เขาต้องการบอกเล่าเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมประวัติความเป็นมาของย่านนี้กันค่ะซึ่งเราก็จะเห็นได้หลายจุดเลยนะคะเริ่มจากที่แรกไม่ต้องไปไหนไกลค่ะกินเปาะเปี๊ยะเสร็จแล้วออกมาดูที่ร้านเปาะเปี๊ยะได้เลยรูปแรกนะคะก็จะเป็นภาพวาดฝาผนังของจักสันซูนะคะเล่าถึงวิธีการทำเปาะเปี๊ยะสดแบบนันย่าหรือว่าสไตล์เปรานากันค่ะส่วนรูปถัดไปนะคะไฮไทค่ะจะวาดโดยเฮเลนเลอชาเทเลียนะคะเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์มาหลายปีแล้วนะแล้วเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจนะคะมาจากกลอนของคริสตินเชียค่ะกวีชาวสิงคโปร์ที่เล่าถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่
บ่อยๆบริเวณนี้นะคะหรืออีกรูปหนึ่งที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะก็คือรูป History of Healing ค่ะงานนี้จะสร้างสรรค์โดย Tell Your Children นะคะซึ่งเป็นสตูดิโอครีเอทีฟของสิงคโปร์ค่ะเขาก็จะวาดลงบนผนังของอาคารที่เกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เนอะซึ่งความพิเศษก็คืออาคารนี้เนี่ยนะเคยเป็น Julian Maternal and Child Health Clinic มาก่อนค่ะคืออันนี้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สิงคโปร์ด้วยนะคะว่าแต่ก่อนนะอัตราการตายของเด็กอ่อนของคนในสิงคโปร์เนี่ยเยอะมากๆนะดังนั้นเขาก็เลยต้องสร้างคลินิกหลังนี้แหละขึ้นมาดูแลค่ะจนกระทั่งช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามายึดครองสิงคโปร์นะคะตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่ที่เอาไว้ดูแลคนที่ได้รับผลกระทบจากการยึดครองแทนค่ะไปเราไปต่อที่งานศิลปะชิ้นถัดไปดีกว่างานศิลปะชิ้นถัดไปนะคะชื่อว่า Medley Alley ค่ะเป็นภาพที่ศิลปิน4คนนะคะสร้างร่วมกันเพื่อนำเสนอความหลากหลายทางวัฒนธรรมของสิงคโปร์ค่ะก็จะวาดอยู่ในตรอกแคบๆนะคะเพื่อที่ว่าเวลาดูจากด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นเป็นปีกไงส่วนรูปถัดไปเนี่ย Dumpling Girl เนี่ยนะคะก็จะนำเสนอเกี่ยวกับอาหารเปรณากันซึ่งเป็นข้าวเหนียวนึ่งนะกับเครื่องแต่งกายเปรณากันที่เรียกว่านันย่าเคบายานะคะโดยวาดอยู่หลังร้านที่ขายข้าวเหนียวนึ่งแบบที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือย่านจูเชียตกาตงที่วิวพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้แหละซึ่งบริเวณย่านนี้มันแสดงให้เห็นอะไรอย่างหนึ่งชัดมากๆค่ะคือท่ามกลางความหรูๆล้ำๆศูนย์กลางการช็อปศูนย์กลางเทคโนโลยีอะไรต่างๆของสิงคโปร์เนี่ยนะคะขาที่ก้าวไปข้างหน้าของเขาก้าวไปอย่างรวดเร็วเนี่ยอีกขาหนึ่งอ่ะเขาก็ไม่ทิ้งนะก็คือประวัติศาสตร์แล้วก็ความทรงจำของผู้คนในอดีตนั่นเองค่ะถึงเราจะไปเที่ยวกันจบแล้วนะคะแต่อย่าเพิ่งกดปิดคลิปกันค่ะเพราะว่าคุณโจน่ารักมากนอกจากจะพาเราเที่ยวในย่านจูเชียตกาตงกินปอเปี๊ยะให้เราดูแล้วเนี่ยนะคะคุณโจยังพาเราไปเที่ยวร้านขายของฝากด้วยค่ะแหมสมเป็นไกด์จริงๆนะแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะว่าโอ๊ยเราไม่ได้ไปด้วยจะไปซื้อของฝากยังไงเพราะว่าคุณโจส่งของฝากมาให้วิวค่ะทุกคนเป็นของฝากน่ารักจากประเทศสิงคโปร์นะคะอย่างอันนี้ที่วิวถืออยู่ก็จะเป็นถุงผ้านะคะน่ารักซึ่งเป็นลายแบบสิงคโปร์เลยเห็นป่ะมีทุกอย่างเลยนะมีตั้งแต่เมอร์ไลออนมารีนาเบเฟอร์เยอะนะคะทุกคนและยังมีของฝากน่ารักอีกหลายชิ้นเลยทีเดียวนะคะดังนั้นถ้าใครทันรอบเปิดตัวของคลิปนี้นะคะอยู่กับวิวต่อก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาไลฟ์ตอบคำถามชิงรางวัลน่ารักกันดีกว่าค่ะส่วนใครนะคะที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวสิงคโปร์มากเลยหลังจากจบโควิดเปิดประเทศแล้วไปเที่ยวสิงคโปร์จะเป็นยังไงมันจะเหมือนเดิมไหมจะอันตรายหรือเปล่านะคะก็คือเขาบอกเลยนะว่าการท่องเที่ยวสิงคโปร์ครั้งใหม่ของทุกคนเนี่ยจะแปลกใหม่แล้วก็ปลอดภัยกว่าเดิมค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่สิงคโปร์เขามีเทคโนโลยีใหม่นะคะเป็นเทคโนโลยี contactless ค่ะไปเที่ยวทั่วสิงคโปร์แทบไม่ต้องแตะอะไรเลยนะคะทุกคนทั่วเกาะเลยค่ะที่สำคัญนะคะนี่เก๋มากค่ะใครไปเที่ยวสิงคโปร์นะสามารถจองสถานที่ล่วงหน้าได้นะคะดังนั้นเวลาที่เราไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะมันก็จะไม่แออัดค่ะเพราะเขาจำกัดจำนวนคนแล้วนอกจากจะปลอดภัยแล้วนะเวลาถ่ายรูปยังสนุกกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันจะไม่แออัดยัดเยียดไม่ติดคนอื่นไงถ่ายรูปสบายสวยแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคลิปเที่ยวทิปของวิววันนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะอยากให้วิวพาไปเที่ยวไหนอะไรยังไงอีกคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสำหรับใครที่ทันดูคลิปนี้รอบเปิดตัวนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปค่ะเพราะว่าเรากำลังจะไลฟ์ตอบคำถามชิงรางวัลกันนะคะส่วนใครที่ดูย้อนหลังตลอดไม่เคยทันรอบเปิดตัวเลยแนะนำว่าให้กดกระดิ่งข้างล่างไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่วิวอัพคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะคะเรามีรอบเปิดตัวกันแทบทุกคลิปเลยนะแล้วทุกคลิปเราจะมาแชทคุยกันไปด้วยดูคลิปไปด้วยสนุกสนานค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ